สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้เรามีบทความเรื่อง8วิธีสังเกตตับจับสัญญาณมะเร็งมานำเสนอเนื้อหาและสาระจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับเสี่ยงไม่เสี่ยงต้องสังเกต8วิธีสังเกตตับจับสัญญาณมะเร็งจากสถิติของประเทศไทยโรคมะเร็งที่ครองแชมป์เป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือมะเร็งตับมะเร็งตับเปรียบได้กับฆาตกรต่อเนื่องที่พรากชีวิตผู้คนบนโลกใบนี้ไปทุกๆวินาทีและดูเหมือนจะยังไม่มีอัจฉริยะคนใดมาหยุดยั้งเจ้าฆาตกรเลือดเย็นนี้ลงได้เพราะอันที่จริงแล้วสาเหตุหลักของมะเร็งตับเกิดจากพฤติกรรมที่ไม่ใส่ใจสุขภาพของตัวเราเองหากเรามีพฤติกรรมเสี่ยงควรรู้จักการสังเกตสุขภาพของตัวเราเองจะได้ไม่ต้องมีคำว่ารู้ตัวเมื่อสายและนี่คือ8วิธีสังเกตตับจับสัญญาณมะเร็งแบบง่ายๆด้วยตัวเองก่อนที่จะถึงมือแพทย์ 1. จุกเสียดแน่นท้องและท้องบวมขึ้นแบบผิดสังเกต 2. ตัวเหลืองตาเหลืองอาการนี้สังเกตไม่ยาก 3. น้ำหนักตัวลดลงผิดสังเกต 4. เบื่ออาหารไม่รู้สึกอยากอาหาร 5. รู้สึกอ่อนเพลียง่าย 6. มีไข้บ่อยๆโดยไม่ทราบสาเหตุ 7. คลำพบก้อนที่บริเวณตับ 8. ปวดท้องโดยเฉพาะบริเวณข้างขวาส่วนบนในบางรายอาจมีอาการปวดร้าวไปถึงหลังหรือไหล่ดังนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคตับอักเสบเมื่อเกิดมีอาการดังกล่าวควรรีบปรึกษาแพทย์เพราะอาจมีมะเร็งตับแทรกซ้อนได้ในทำนองเดียวกันผู้ที่ไม่มีอาการแต่มีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งตับเป็นพาหนะเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด B และ C หรือดื่มสุรามากหรือมีประวัติพันธุกรรมคนใกล้ชิดในครอบครัวเสียชีวิตจากโรคมะเร็งตับควรปรึกษาแพทย์และได้รับการตรวจเป็นระยะโดยเจาะเลือดหาระดับอัลฟาฟีโตโปรตีนและทำอัลตราซาวด์ของตับเพื่อตรวจหามะเร็งตับในระยะต้นๆได้การป้องกันโรคมะเร็งตับอาจทำได้โดยการลดปัจจัยเสี่ยงได้แก่การรักษาภาวะตับอักเสบเรื้อรังและป้องกันการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B โดยการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ B ในทารกแรกเกิดไม่ดื่มสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคตับแข็งหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีสารก่อมะเร็งได้แก่อาหารที่มีราขึ้นอาหารที่ใส่ดินประสิวและไนเตรตอาหารหมักดองเป็นต้นขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ